มีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดได้รับบาดเจ็บอีกแล้วนะคะรอบนี้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด3นายค่ะและมี1นายนะคะที่ข้อเท้าขาดค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากองทัพภาคที่2ได้มีการอัปเดตสถานการณ์นะคะว่ากำลังพลร้อยรอ111ได้นำกำลังพลลาดตระเวนเส้นทางเพื่อที่จะวางลวดหนามป้องกันพื้นที่ค่ะในขณะที่ลาดตระเวนอยู่บริเวณรอยต่อโดนอ่าวกฤษณาจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีจ่าสิบเอกธานีพาหาเป็นหัวหน้าชุดนะคะแล้วก็มีกำลังพลอีก2นายระหว่างตรวจสอบเส้นทางอยู่นั้นได้เหยียบกับระเบิดและเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บทั้ง3คนนะคะโดยนายแรกค่ะก็คือจ่าสิบเอกธานีพาหาข้อเท้าซ้ายท่อนบนล่างขาดค่ะ2นะคะก็คือพลทหารภาคภูมิชัยสุระบาดเจ็บที่แขนแล้วก็ด้านหลังนะคะ3ค่ะก็คือพลทหารธนันชัยไกลวงศ์โดนแรงอัดแล้วก็เจ็บแก้วหูค่ะซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้ง3นายส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ